พุทธศาสนานี่เลิศที่สุดไม่มีศาสนาไหนศาสดาใดที่จะเลิศเข้าเท่ากับพุทธศาสนาพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเทพบุตรเทวดาพวกวิญญาณและพวกมนุษย์ตลอดพรหมโลกไม่มีใครที่จะสอนเทพบุตรเทวดาสอนวิญญาณได้เหมือนกับพุทธเจ้านั่นแหละเป็นผู้เลิศถ้าพระองค์ทราบหมดว่านรกอยู่แบบไหนในโลกมีกี่ขุมมี400กว่าขุมพระพุทธองค์ทรงทราบหมดสวรรค์มีกี่ชั้นพรหมโลกมีกี่ชั้นภพภูมิต่างๆที่อยู่ตามอากาศตามพื้นดินตามแม่น้ำตามจักรวาลและอนันตจักรวาลการเกิดดับของจักรวาลบรมศาสดาเอกรู้จักหมดและรู้จักถึงสถานที่ที่เลิศที่ไม่มีใครรู้จักคือเมืองพระนิพพานพระองค์ทรงแสวงหาเมืองพระนิพพานพอเห็นมนุษย์เกิดมาแก่มาเก็บมาตายมาพัดพรากมาวุ่นวายก่ายกองหาความสุขไม่ได้ถึงจะมีเงินมีทองร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ตามแต่หาความสุขไม่ได้เพราะร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยความพัดพรากก็เกิดและไม่ได้ดั่งสมที่ตัวเองเจตนาอยากจะได้สิ่งนั้นกลับไม่ได้สิ่งนั้นไม่อยากได้สิ่งนี้กลับถูกยัดเยียดให้ได้สิ่งนี้หาความสุขไม่ได้หาทางหลีกลี่หนีไม่ได้แม้พระองค์คือบรมศาสดาเอกก่อนที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณพระองค์เป็นสิทธัตถกุมารเป็นราชามหากษัตริย์ผู้เลิศผู้มีอาการแห่ง32เต็มภูมิในการอุบัติขึ้นของผู้มีบุญมาเกิดปานนั้นพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะเห็นโลกเห็นสงสารนี่มีความสุขเนื่องด้วยเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายเห็นความพัดพรากเห็นความวุ่นวายกายกองเห็นสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและไม่ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาสิ่งที่ไม่ปรารถนากลับได้สิ่งนั้นอึดอัดหงุดหงิดงุนง่านหาความสุขไม่ได้เพราะมันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองเจตนาและปรารถนาทำยังไงเนาะจึงจะมีสถานที่ที่ดีๆที่จะสามารถที่จะมีความสุขได้ตลอดหาความทุกข์ไม่ได้ไม่มีการแก่ไม่มีการเจ็บไม่มีการตายไม่มีการพลัดพรากไม่มีการร้องไห้รำเพ้อรำพันและไม่มีการแสวงหาไม่ต้องขี้ต้องเยี่ยวไม่ต้องแสวงหาในการกินไม่ต้องแสวงหาในการนอนไม่ต้องแสวงหาในการเที่ยวสถานที่เดียวนั้นครอบหมดสถานที่นั้นมีไหมหนอแล้วเราจะหายังไงนั่นอยู่อย่างนี้ก็ไม่สบายอยู่อย่างนั้นก็ไม่สบายไปยังไงจึงสบายไม่มีตัดสินใจหนีเพื่อหาสถานที่ที่สบายหนีก็ไม่สบายพระองค์ทุกข์ทรมานมากเวลาหนีจนสลบสลาย3 หนนั่นแหละเมื่อสลบสลายถึง3 หนพระองค์จึงล่วงรู้ไปถึงเมืองที่ไม่สลบสลายเมืองที่ไม่แก่เมืองที่ไม่เก็บเมืองที่ไม่ตายเมืองที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแวงกันเมืองไม่มีการวุ่นวายเมืองมีแต่ความเมตตาเมืองมีแต่ความสุขหาความทุกข์ไม่ได้ยิ้มย่องผ่องใสอยู่ที่นั่นพระองค์สอดแสวงหาที่นั่นเลยเจอจนได้เมื่อเจอแล้วพระองค์จึงนำสถานที่ที่พระองค์เจอออกมาบอกให้กับเทวดาให้กับวิญญาณให้กับมนุษย์สัตว์โลกในไตรภพทราบว่าสถานที่ที่พระองค์รู้จักแน่นอนแน่ชัดตายใจได้เลยถ้าพวกเธอไม่เชื่อก็มาเราตถาคตเรียกร้องให้พวกเธอมาดูมาทางที่พวกเธอเดินเราตถาคตก็บอกแนะนำพร่ำสอนให้พวกเธอเดินตามมรรค8ทางที่จะสามารถเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกและเห็นเมืองพระนิพพานถ้าพวกเธอไม่เดินตามทางศีลสมาธิปัญญาพวกเธอก็ไม่สามารถเห็นได้มาเราจะสอนให้พระองค์จึงเปิดสำนักใหญ่สอนพวกเทพบุตรเทวดาสอนพวกวิญญาณสอนมนุษย์ใครอยากรู้อยากทราบก็มาเรียนวิชาในสำนักของพระพุทธเจ้าในมหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็สอนก็สำเร็จมรรคผลนิพพานสำเร็จ
วิชาในการเรียนอยู่ในสำนักนั้นรู้แจ้งเห็นด้วยตัวเองสิ้นสงสัยและก็เข้าสู่สถานที่ที่ตัวเองอยากจะไปคือเมืองพระนิพพานไหลกันไปสู่จุดนั้นถ้าพูดถึงทางโลกเขาเรียกว่าด็อกเตอร์แต่ด็อกเตอร์ในทางธรรมนั้นจะไม่มีการแสวงหาด็อกเตอร์ในทางโลกมีการแสวงหาแต่ถ้าใครจบด็อกเตอร์ในมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนาแล้วผู้นั้นจะหยุดในการแสวงหาเพราะพอทั้งหมดด็อกเตอร์ในทางโลกก็ยังแสวงหาอยู่เอาโน่นเอานี่เอาเงินเดือนเอาสถานะของตัวเองที่ยิ่งใหญ่ต่อไปเอาพวกเอาบริษัทบริวารแต่ด็อกเตอร์ในพุทธศาสนาในธรรมในวินัยนี้หยุดในการแสวงหาทั้งหมดพอเรียนจบแล้วทรัพย์สมบัติมหาศาลให้เลยจะเรียนอยู่เป็นล้านหรือหลายล้านหรือประมาณล้านไม่ได้แห่งผู้ที่ไปเรียนและจบวิชาในมหาลัยของพุทธศาสนาผู้นั้นก็จะได้รับมรดกอันล้นค่าและไม่แสวงหาอีกไม่เหมือนทรัพย์สมบัติภายโลกไม่เหมือนด็อกเตอร์ภายโลกไม่เหมือนด็อกเตอร์ทางโลกนี่ด็อกเตอร์ทางธรรมนี่พุทธศาสนาจึงเลิศแบบนี้มหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่สอนมาแล้ว 2,500 กว่าปีไม่ได้ถูกใครทำลายไม่ได้ถ้าใครไม่ต้องการที่จะแสวงหาถ้าใครไม่ต้องการวุ่นวายถ้าใครไม่ต้องการแก่ต้องการเจ็บต้องการตายต้องการพลัดพรากผู้นั้นก็ตั้งใจเรียนศีลสมาธิปัญญานี่คือตำราเรียนเดินจงกรมนั่งภาวนาหาสิ่งที่เลิศอยู่ในนั้นอยู่ในไหนอยู่ในพุทธะอยู่ในธรรมะอยู่ในสังฆะนั้นอยู่ในนั้นแหละทรัพย์สมบัติที่เลิศด็อกเตอร์อยู่ที่นั่นจบวิชาเรียนก็จบที่พุทโธธัมโมสังโฆมันจะอยู่ที่นั่นอยู่ในนั้นอยู่ลึกลับซับซ้อนอยู่ในนั้นถ้าใครอยากจะเรียนก็เพียรพยายามพุทโธเอาธัมโมเอาสังโฆเอาอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็จะเห็นห้างหนีตั้งสติให้มั่นดูที่พุทโธหรือดูที่ธัมโมดูที่สังโฆดูมันจะมีทรัพย์สมบัติที่อยู่ในพุทโธนั้นธัมโมสังโฆนั้นเป็นทรัพย์สมบัติมหาศาลกินไม่หมดคนไม่หมดถึงจะแจกจ่ายไปในไตรภพก็ไม่สามารถหมดได้เพราะเป็นทรัพย์สมบัติภายในทรัพย์สมบัติภายนอกในภพทั้งสามเทียบกับทรัพย์สมบัติภายในแล้วไกลกันนักโขเพราะทรัพย์สมบัติภายนอกสามารถกินหมดโจรก็สามารถขโมยไปได้แต่ว่าทรัพย์ภายในไปไม่ได้อยู่ในนั้นทรัพย์ภายในมีแล้วเย็นไม่ร้อนเหมือนทรัพย์ภายนอกทางโลกทรัพย์ภายในในทางธรรมยิ่งมียิ่งเย็นยิ่งมีมากยิ่งเย็นมากยิ่งมีความสุขแต่ทรัพย์ภายนอกโลกหลงที่เห็นกันทุกวันนี้เงินทองเข้าของยิ่งมียิ่งทุกข์กลัวว่าคนจะมายื้อแย่งยิ่งทุกข์ลำบากหาวิธีที่จะกั้นหาวิธีที่จะให้ทรัพย์สมบัติของตัวเองอยู่ได้วุ่นวายกายกองกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ทรัพย์ภายในมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนามันตรงกันข้ามกับทรัพย์ภายนอกที่อยู่ทางโลกนี่แหละถ้าใครเรียนวิชาในมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนาสมบูรณ์บริบูรณ์จบแล้วเป็นด็อกเตอร์แล้วผู้นั้นก็สมบูรณ์บริบูรณ์อิ่มยิ้มย่องไม่ต้องมาแก่ไม่เก็บมาตายไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้ทุกข์ทรมานอยู่อย่างผาสุกเจนใจหัวเราะหมู่อยู่ที่เมืองพระนิพพานนู่นนี่ทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายในแตกต่างกันแบบนี้ถ้าใครมีทรัพย์ภายนอกผู้นั้นก็ทุกข์ทรัพย์ภายนอกถ้าเอาไปสร้างในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นแต่ส่วนมากมันไม่เป็นนะทีเมื่อมีทรัพย์แล้วความรู้สึกในชีวิตก็เปลี่ยนแปลงสภาพไปจากผู้ที่ดีกลับเป็นผู้ที่ไม่ดีผู้ที่ไม่มีอะไรเลยแต่ตอนแรกพอถูพอไถพอไปพอมาเข้าวัดฟังธรรมอุปถัมภถากปฏิบัติครูบาอาจารย์อย่างดีแต่เมื่อมีทรัพย์แล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาพไปใหม่เข้าสู่สังคมที่ปอนเฟะที่เน่าเฟะที่เหม็นหึ่งจากความหอมก็เอาความเหม็นมาทับถม
ราะไม่ใช่ความหอมที่หอมถึงขั้นศีลขั้นสมาธิขั้นปัญญาหอมธรรมดาหอมในทานจึงถูกกลบด้วยสิ่งที่เหม็นเพราะของมันออกได้ของมันเข้ามาได้ของมันออกได้ไม่เหมือนทรัพย์ที่เป็นศีลสมาธิปัญญานี่แหละสัตว์โลกก็เลยหลงพอมีทรัพย์แล้วก็ไปละตอนนี้เปลี่ยนจากผู้ดีเป็นผู้ไม่ดีไปแล้วเปลี่ยนจากผู้ที่ไม่ดีอยู่แล้วยิ่งมีทรัพย์ยิ่งไม่ดีต่อไปก็มีแต่ผู้ที่มีทรัพย์อยู่แล้วนี่แหละถ้าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาบารมีมาตั้งแต่ในอดีตชาติเขาผู้นั้นจะใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์แต่ถ้าบุญกุศลมีไม่มากตั้งแต่ในอดีตไม่ส่งผลปัจจุบันความหลงในทรัพย์ก็ต้องเกิดเช่นเดียวกันหน้ามืดตามัวมืดมรณการต่อไปความสว่างสวัยไม่มีก็สอดแสวงหาสิ่งที่เลวที่ตามต่อไปพระผู้ที่บรรพชาต้องอยู่ตามธรรมตามวินัยดังที่หลวงปู่ได้เกริ่นได้ให้พวกเราทราบต้องไม่วุ่นวายกับสิ่งที่เรียกว่าเดรัจฉานวิชาที่นอกธรรมนอกวินัยทำวินัยทำให้พระชุ่มเย็นเดินจงกรมนั่งภาวนาศึกษาหาความรู้และวางภาระเพื่อเข้าสู่ปณิพพานไม่ใช่ไปแกะหูแกะตาพุทธรูปตามพุทธรูปอะไรตามอะไรขึ้นมาโดยที่ตัวเองยังไม่ทราบยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันก็สร้างกรรมเพิ่มบาปอกุศลก็ครอบงำจิตใจต่อไปจากผู้ที่หวังที่จะเป็นพระเป็นสามณะก็เลยเป็นเปรตเป็นผีแทนด้วยการครอบงำด้วยกิเลสดำปริศนาครอบงำจิตใจของสัตว์โลกครอบงำให้หนักขึ้นไปอัดแน่นขึ้นไปเรื่อยๆจากผู้ที่พอที่จะรู้เดียงสาน่าจะมืดมาแล้วสว่างไปกับสว่างมาแล้วก็มืดไปสว่างมาแล้วมืดไปแบบไหนเอาก็บวชให้ทำในวินัยแล้วรู้จักบุญรู้จักบาปแล้วแต่ทำไมจริงไม่ทำให้มันสว่างตามธรรมตามวินัยทำไมจึงทิ้งวินัยไปพากันไปทำแบบนั้นอันที่มันผิดตามผิดวินัยทำไมจึงพากันทำอันที่มันถูกทำถูกวินัยทำไมจึงไม่พากันทำนั่นก็มืดบอดต่อไปนั่นก็มืดมามันก็สว่างมาแล้วก็มืดไปนี่น่าจะรู้จักว่าสิ่งไหนควรไม่ควรน่าจะรู้ว่าพุทธศาสนาสอนแบบไหนก็น่าจะรู้แต่ความจริงก็รู้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่ทราบแต่ว่าทิฏฐิมานะตัวนั้นมันกินหัวจิตหัวใจเปรตผีที่มีเดิมอยู่แล้วมันเป็นโคตรเง่าเหล่า